สุดทุกโลเคชั่นจริงๆค่ะสำหรับการถ่ายทำละครพ้าแดงนางไอ่ทำเอานักแสดงอย่างสาวออลลี่ตติยาถึงกับบอกเลยว่าท้าถ่ายมากๆเลยล่ะค่ะถ่ายยากมากๆแล้วโลเคชั่นต่างๆของพวกเราก็คือต้องบุกป่าฝ่าดงแต่พวกเราก็ตั้งใจกันมากจริงๆรู้ด้วยอาปาเช่มีเม็ดอมสมุนไพรรสมะขามป้อมไอเลิฟอาปาเช่เมื่อมีอาการคันซีมาโลชั่นแมกโนเลียชูไอศครีมชูครีมแสนอร่อยสอดไส้ไอศครีมไส้แน่นฟินทุกคำยาบรรเทาหวัดที่มีอาการน้ำมูกไหลปวดศีรษะเป็นไข้ทิฟฟี่แผงสีเขียวอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา